นี่ไปเชียงใหม่12 ชั่วโมงถ้านั่งรถแบบ ของกูจากนี่ไปจันทร์8 ชั่วโมงยังนั่งกันตูนบ้าน กูนั่งอยู่ลุกออกมาทีคนตูดกูร่วงติดเหรอเฮียที่ไหนได้ลากโงกติดกระบอกอะไรกี่นา ถ่ายเลยเพื่อนบอกถ่ายน้ำตาที่แก้มพูดตอนนี้เราก็เข้าเพชรบุรีแล้วนี่ไปเลยกระดาษ เฮ้ยฝนหยุดแล้ว As long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And it got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. It's swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey, stop. Let me get a good look at it. Ooh, so thick. Now I know what to call it, a fatty. And oh, shit, so sick. Gotta hit and pick. ต่อไปนี้คือทางเข้าของน้ำตกกวางโจว ตลาดน้ำกวางโจวแห่งนี้ เราไม่สามารถลงรถได้เพราะมันไกลและฝนตก และเรากลัวทากเราก็เลยขี่รถขึ้นมากล้องอ่านจะมืดนิดนึงเพราะว่ามันมืด ข้าง ส่วนมาก ข้างจะเป็น ข้างๆก็จะเป็นคลองใช่ไหมนั่นแหละน้ำตก น้ำปลาไหลเลดไหลล้างเป็นพวกขับไปพวก แม่ค้า ขึ้นไปอีกเลย ขายสินค้าแม่บ้านเข้ามา โอ้ยเท่าองศา ไข่เขาเรียกไข่ติดแอร์อุณหภูมิ25 องศา ตายนี่เลยรถจะตายไป โครงการฝ่ายชิ้นเตาแนวไม้มันคือไม้พายุ300 ปี300,000 ปี อ้าวขวาหรือซ้ายไปขวาชนร้าน ผัดไทยงงไหนมุ้งมึงอ่ะหาสิ ตลาดน้ำ เดินเข้าไปเลยนี่ก็เป็นนี่ อุ้ย ทางลงสารา ตลาดน้ำบนน้ำตก เดินไปไหม นมัสการต้นไทรรัก ขึ้นไปก่อนขี่ไปอีกสักนิด เจ้าดอก นี่ไงตลาดน้ำอยู่นี่ เอารถเข้าตลาดเลยเหรอ เฮ้ยเอารถเข้าเอารถมาเนี่ยกูเห็นเขาไปจอดลงนะ พ่อเป็นเจ้าของถนนค่ะตอนนั้นอันนี้คือตลาดนะครับงั้นเดี๋ยวค่อยขับรถต่อ นี่เลี้ยวลอง ดับก่อนนะบ๊ายบาย น้ำตกอยู่ที่อำเภอหนองย่าป้องจังหวัดเพชรบุรีเป็นน้ำตกแห่งแรก ที่ตั้งอยู่บนน้ำตกซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานน้ำตกกวางโจวที่ยังคงความเป็นธรรมชาติโดยตลาดน้ำแห่งนี้นะคะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่จัดให้แม่บ้านชาวชุมชน บริเวณใกล้เคียงนำของมาจำหน่ายกับนักท่องเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการ ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักผลไม้และอาหารที่หาชิมได้ยาก เช่นห่อหมกกระบอกไม้ไผ่ขนมหม้อแกงกระบอกไม้ไผ่ทอดมันปลากายหอยทอดหลุมสูตรโบราณก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดินไก่ตุ๋นน้ำแว่นแก้วปั่น หมูยอห่อไผ่ต้นตำรับของชาวของเมืองกวางโจวนะคะ และผัดไทยมงค่ะ Yes, yes, I can see it now. Do you remember we were sitting there by the ก็ water? ถึงนะคะ Put your arm around me for the first time. You made a rebel of a careless man's careful ส talk. ปาเท้าธรรมชาติแห่งแรกที่อยู่กลางป่านะคะห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติลำธารและสายน้ำพายเรือเที่ยวในตลาดน้ำนะคะผ่านน้ำตกยาวประมาณ400 เมตรนะคะสักการะต้นไทรรักษาต้นไทรอายุเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนจำนวนมากนะคะ ให้ความเคารพนับถือค่ะ แล้วก็ดื่มด่ำกับอุโมงค์ซุ้มไผ่ติดแอร์ที่อยู่ด้านนอกนะคะ อุณหภูมิ25 องศาที่เกิดจากโครงการป่าชื้นตามแนวพระราชดำริของในหลวงค่ะ แล้วก็สามารถปลูกป่ากับอุทยานน้ำตกกวางโจวได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากไปเล่นน้ำตกกวางโจวชิวๆก็สามารถทำได้ค่ะเพราะน้ำตกกวางโจวเป็นน้ำตกขนาดเล็กค่ะเกิดจากการทำโครงการแก้มดินตามแนวพระราชดำริของในหลวงเช่นกันค่ะมีลานเล่นน้ำกว้างนะคะน้ำตกแล้วก็มีพร้อมเครื่องเล่นมากกว่า7 ชนิดค่ะ for the first time. You made a rebel of a careless man's careful daughter. You are the best thing that's ever been my
ตลาดน้ำกวางโจวนะคะ ที่เด็กๆแม่ค้าตัวน้อยนะคะเขาจะมาขายของกันนะคะ แล้วก็ส่วนแม่ค้าคนที่เป็นคนขายนะคะ ก็เป็นลูกหลานชาวกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้ก็อย่างที่น้องบอกก็คือว่าน้ำต่างๆนะคะ มีชาเย็นนะคะ ชาอะไรอีกบ้างคะน้องมีชาเขียวกาแฟโกโก้แล้วก็ชาเย็นค่ะชาเขียวโกโก้กาแฟชาเย็นนะคะ เราจะใส่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะคะนี่เลิศค่ะ มีที่เดียวนะคะที่นี่นะคะ และต่อมาเราก็จะทำการอุดหนุนน้องกันนะคะมาถ่ายคนน้ำตั้งช่วยจับไว้อยู่ อย่างกูใส่เพลงโยกเยกอยู่ไง แล้วต่อไปเราจะพาไปดูหอยหลุมกันนะคะหอยหลุมสรุปแล้วมาชิมอย่างเดียวนะคะและบรรยากาศฝนตกแต่ธรรมชาติก็ยังสวยงามอยู่ค่ะเอาเลยนะเบบี้ถามว่าอะไรนะ ที่นี่จะมีน้ำแว่นแก้วด้วยที่นี่จะมีน้ำแว่นแก้วด้วยใช่ไหมคะคืออะไรนี่ค่ะซิมค่ะ น้องคะอยากรู้ว่าเป็นผักผักแว่นแก้วนี่มันเป็นยังไงอะเป็นใบเล็กๆกลมๆกินแล้วมันแก้อะไรบ้างคะ ไปถามอากูค่ะ ค่ะ และจะมีอีกหนึ่งเครื่องดื่มนะคะที่เป็นวัฒนธรรมของอุทยานแห่งชาติน้ำตกกวางโจวนะคะ นั่นก็คือน้ำแว่นแก้วปั่นค่ะ ลักษณะของผักแว่นแก้วนะคะ จะเป็นสีเขียวสดค่ะ ขอบใบเป็นหยักเว้าตื้นและกว้าง ผิวใบด้านบนเรียบและมันค่ะสรรพคุณของน้ำแว่นแก้วปั่นนะคะก็จะคือลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อช่วยในเรื่องของอาการท้องเสียช่วยขับปัสสาวะนะคะลดอาการบวมได้ค่ะครับร้านต่อมาของในตลาดน้ำกวางโจวนะครับก็จะเป็นร้านที่ดังอยู่เหมือนกันก็คือร้านขายหอยหลุมเราก็จะมาสัมภาษณ์กับแม่ค้าที่ขายหอยหลุมนะครับนี่ครับวิธีทำนี่มันจะทำยังไงอ่ะทำไมถึงออกมาเป็นหอยหลุมทำไมไม่ทำเป็นไข่หลุมอะไรเงี้ยทำไมถึงเลือกเป็นหอย ก็มันแบบขายได้ดีอะค่ะ เพราะว่ามันแปลกอะค่ะ ที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะ แล้วมันต่างจากไอ้ขนมโคกยังไง ก็คือเราทำหอยทอดเลยคือเราเอาไปโยนในหลุมอย่างเนี้ยค่ะ นี่ครับเราก็ซื้อมาแล้วจานหนึ่งวิธีกินก็คือเอาน้ำจิ้มราดใส่ ราดไปเลยราดเลยค่ะคริสช่วยชิมเลยค่ะหิวค่ะหิวดีออกค่ะชิมดิโทษค่ะ อ้าว พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วครับ จะกินแล้วค่ะหิวค่ะ ชิมเลย ตาหอยหลุมนะคะนี่นะคะถึงแม้ฝนตกนะคะ เราก็ จะแดก มึงออกคลิปค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวแล้วซอสที่เขาให้ตักน้ำจิ้มคืออะไรอ๋ออันนี้ อย่า เอาคืน คุณนะคะ อีกสถานที่หนึ่งนะครับในน้ำตกกวางโจวชื่อว่าต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปค่ะ สิ่งที่เก่าแก่ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับประวัติของต้นไทรต้นนี้คือ ต้นไทรต้นนี้อยู่มานานหลายปีและอยู่ในร่องเดิมของน้ำตกแห่งนี้ครับและชาวบ้านแถวนี้เล่ากันว่าพบอภินิหารคือจะมีนางไม้นางฟ้านางไม้นางฟ้าคอยเฝ้าอยู่นะครับก็ถ้าเกิดเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเก่าแล้วก็จะไม่มีใครสามารถมาตัดต้นไม้หรือลุกลานน้ำตกแห่งนี้ได้ครับหรือตายเพราะว่าจะมีนางไม้นางฟ้าเฝ้าอยู่แล้วก็ถ้าเกิดหากมีการจุดไฟตัดต้นไม้หรือทำการอะไรที่เกี่ยวกับป่านะครับบุคคลผู้นั้นจะ
ทุกคืนนางไม้จะไปหานะครับ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ สายน้ำที่ยังคงไหลรินก็เหมือน ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตลาดพืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านนำมาขาย เป็นผักที่ชาวบ้านปลูกเองกินเองแล้วนำมาขายเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัว ผักและผลไม้ที่ชาวบ้านนำมาขายก็จะมีมันฟักทองบวบแตงกวาแล้วก็มะละกอค่ะ เพื่อพวกเราคำสอนทุกคำที่พ่อให้มาพ่อศึกษาตรากตรำและทำเพื่อเรา เราจะมาทราบประวัติอุทยานน้ำตกวังโจกันนะคะ อุทยานน้ำตกวังโจตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองยะปล้องจังหวัดเพชรบุรี อุทยานน้ำตกวังโจเดิมเป็นป่าที่มีน้ำตกสวยงามมานานหลายร้อยปี แต่พื้นที่แห่งนี้ได้ถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง จนผืนป่าเกิดขาดความสมดุลทางระบบนิเวศ น้ำตกและป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็เปลี่ยนสภาพเป็นพื้นที่แห้งแล้งค่ะ และเมื่อปีพ.ศ. 2550 ได้เริ่มพัฒนาพื้นที่โดยบริหารจัดการน้ำและปลูกป่าตามแนวพระราชดำริแล้วก็ได้จัดทำฝายแม้วเป็นฝายชะลอน้ำกึ่งถาวรประเภทหนึ่งโดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น อาจจะเป็นกิ่งไม้หรือก้อนหินก็ได้ค่ะ เพื่อเอามากั้นชะลอน้ำในลำธารหรือทางน้ำเล็กๆให้ไหลช้าลง แล้วก็ขังอยู่ในพื้นที่นานพอที่จะให้พื้นที่รอบๆเนี่ยได้ดูดซึมน้ำนำไปใช้ เป็นการฟื้นฟูผืนป่าที่เสื่อมโทรมให้เกิดความชุ่มชื้น มากพอที่จะพัฒนาเป็นป่าที่สมบูรณ์ขึ้นได้ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือโครงการทำป่าให้ชุ่มชื้นก็จะเป็นซุ้มไผ่ติดแอร์อย่างที่เราได้รับชมในภาพนะคะ แล้วก็มีโครงการแก้มลิงซึ่งเกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชดำริถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มที่เอาไว้คาวแล้วมากๆจากนั้นก็จะค่อยๆนำเอามาเคี้ยวและกลืนกินภายหลังก็คล้ายๆกับแนวโครงการแก้มลิงนั่นก็คือเป็นโครงการที่สร้างพื้นที่เพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็รอระบายเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ในภายหลังค่ะนับเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะคะโครงการที่ทำตามพระราชดำริได้ผลเร็วเกินคาดภายในไม่ถึง1 ปีป่าก็เริ่มฟื้นตัวและก็เกิดเป็นน้ำตกขึ้นมาดังเดิมและเป็นพื้นที่ที่สวยงามอากาศดีทางอุทยานจึงจัดให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับบุคคลทั่วไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 เป็นต้นมาค่ะที่นี่ก็มีตลาดน้ำชุมชนบริเวณรอบๆน้ำตกเป็นที่แห่งแรกและแห่งเดียวในโลกนะคะเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชนที่นี่ด้วยค่ะทุ่มเทแรงกายเพื่อให้ลูกได้ดี ลูกหลานทุกคนขอรับภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ ค่ะและนี่นะคะเป็นซุ้มไผ่ติดแอร์นะคะตามโครงการแนวป่าชื้นของในหลวงนะคะที่นี่นะคะที่อยู่ที่ 25 องศาแบบตลอดเลยนะคะแบบร่มเย็นสบายดูเลยค่ะรอบๆเลยค่ะ พอหวังสูงจะขึ้นไปกลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ อารมณ์เหมือนอยู่เกาหลีเลยอะแก คำตอบที่ นี่นะคะมีที่นี่เขาก็ยังเป็นการทิ้งขยะแบบ เป็นการแยกขวดและกระป๋องนะคะ ซบลงหน้าอุ่นไอดิน เพื่อเป็นทุนสำหรับเด็กนะครับ สู่ความเคยชินที่ บ๊ายบาย อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมีอยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจอยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอนี่นะคะคือศูนย์จัดแสดงพวกวัฒนธรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมและศิลปะต่างๆของคนเมืองเพชรนะคะเรามาชมกันเลยค่ะแต่ละรูปนะคะก็จะมีประวัติของเขานะคะ บอกไว้ อันนี้ก็จะเป็น
เพชรเมืองช่างคลังศิลปินนะคะประติมากรรมต่างๆค่ะ และส่วนในห้องนี้นะคะก็จะเป็นการวิถีดำเนินชีวิตของชาวเมืองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเขาเรียกงานทำทองนะคะ และต่างๆมากมาย เชิญชมได้เลยค่ะ และนี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับงานจิตรกรรมต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแทงหยวกนะคะ ดูได้จากประวัติที่เขาอยู่ในภาพได้เลยค่ะ จะเป็นหยวกกล้วยนะคะ เอาทำประกอบพิธีต่างๆนะคะ Just let our sparkling seas wash all your ทำให้เป็น cares งาน away. สัตว์นะคะของก็จะมีว่าเขาจะเอาเช่นแบบปูนซีเมนต์ปูนปาสเตอร์มาปั้นให้เป็นหัวสัตว์ต่างๆนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่ค่ะ A world of make believe, sharing your smile. It has to be Thailand. Once in a lifetime. Relive the stories of ancient glories. Once in a lifetime, now and forever. The story. เขาก็จะจัดแสดงไว้ให้เราดูนะคะว่าเป็นยังไงทางวัดจะนำน้ำตาลโตนดมาทำขนมต่างๆนะคะ เพื่อเป็นลักษณะเอกของจังหวัดเขานะคะ ขนมก็มีเช่นขนมหม้อแกงข้าวเกรี๊ยวงาทองหยิบฝอยทอง ทั้งแบบแห้งและแบบกรอบรวมทั้งเม็ดขนุนขนมอาลัวขนมขี้หนูมะตูมเชื่อมนะคะ ในอดีตการทำขนมมักรับประทานกินกันเองหรือแจกจ่ายคนในหมู่ญาติมิตรและผู้ที่อาศัยบ้านใกล้เรือนเคียงในโอกาสต่างๆนะคะ เช่นการจัดพิธีทำบุญจัดงานพิธีต่างๆพิธีสงฆ์การจัดงานเลี้ยง ชาวบ้านจะนำขนมหวานมาถวายพระสงฆ์และเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานอยู่เสมอ ปัจจุบันนะคะการทำขนมเพื่อจำหน่าย แต่ยังไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เป็นเพียงอุตสาหกรรมในครัวเรือนและยังคงถ่ายทอดสูตรในการทำจากบรรพบุรุษนะคะค่ะดูเป็นโมเดลขนมได้เลยค่ะ Shining through the colors of the rainbow. It's waiting here for you. Once in a lifetime. ค่ะสำหรับวัฒนธรรมอีกอย่างของงานช่างเมืองเพชรนะคะ เพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงหลายด้านค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านฝีมือช่างซึ่งเป็นที่ยอมรับและยกย่องของประชาชนที่มีโอกาสได้ชื่นชมผลงานนะคะรวมถึงความหลากหลายทางสถาปัตยกรรมนะคะ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระราชวังงามสง่าถึง3 แห่ง วัดวาอารามหรือบ้านเรือนอันเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนเลยแล้วแต่แปลกเราด้วยความงดงามของเจ้าและประณีตจากฝีมือของช่างผู้ทำการก่อสร้างช่างเมืองเพชรได้ชื่อว่าเป็นช่างที่มีความสามารถโดดเด่นเป็นช่างสิ่งที่มีฝีมือเป็นที่ยอมรับมาช้านานส่วนใหญ่จะทำงานอยู่ตามวัดต่างๆและมีการถ่ายทอดความรู้เชิงช่างให้กับผู้ร่วมงานในระหว่างการทำงานเป็นการสืบสารงานช่างไปในตัวค่ะ ค่ะ การทำตาลนะคะ ต้นตาลตะโนดถือเป็นสัญลักษณ์ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเพชรบุรีนะคะ ส่วนมากต้นตาลจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอยู่หลายที่ในจังหวัดเพชรบุรีนะคะเกือบทุกอำเภอแต่มีมากในเขตอำเภอบ้านลานอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ
การทำน้ำตาลซึ่งได้จากต้นตาลจึงเป็นอาชีพหนึ่งที่สำคัญสำหรับจังหวัดเพชรบุรีนะคะ คนเพชรบุรีส่วนมากสื่อสารวัฒนธรรมจนถึงปัจจุบันค่ะ การทำตาลนะคะ คนทำตาลต้องปีนพระองค์ซึ่งพาดติดไว้กับต้นตาลขึ้นไปบนยอดตาลตอนบ่ายพร้อมกับกระบอกที่ใช้รองน้ำตาลที่หยดออกมาจากงวงตาลหรือปลีตาล ซึ่งเจ้าของตาลไปปัดปลายงวงหรือปลีออกเพื่อให้น้ำตาลหยดออกมา และในกระบอกจะใส่ไม้พยองที่สับเป็นชิ้นเล็กๆไว้เล็กน้อยเพื่อกันไม่ให้น้ำตาลเสียเร็ว การรองน้ำตาลจะรองไว้ทุกคืนรุ่งเช้าคนทำงานก็จะขึ้นไปเอากระบอกลงมาเพื่อเอาน้ำตาลไปเคี่ยว น้ำตาลในกระบอกที่นำลงมานี้ชาวบ้านเรียกว่าน้ำตาลใสมีรสหวานหอมอร่อย น้ำตาลใสจากกระบอกตาลจะถูกเทรวมกันในกระทะใบใหญ่ซึ่งตั้งไว้บนเตาเคี่ยวน้ำตาลที่ปั้นขึ้นเอง ความร้อนของไฟในเตาจะทำให้น้ำตาลเหนียวและข้นขึ้น เมื่อได้ที่ก็จะยกกระทะลงมาเคี่ยวต่อโดยไม่ให้ใช้ไฟจนน้ำตาลเชื่อมพอดีกับความต้องการก็จะนำไปทำปุ๋ยและเก็บน้ำตาลข้นนิยมใช้สำหรับทำขนมต่างๆที่มีความหวานและมีกลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ ต้องหาห้องศิลปินร่วมสมัยของคนเพชรบุรีนะครับ ห้องนี้ก็จะจัดเก็บงานจิตรกรรมต่างๆ ที่คนเมืองเพชรได้สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ในยุคสมัยเดียวกันหรือในเวลาเดียวกันนะครับ และเกิดในสมัยปัจจุบัน โดยมีวัฒนธรรมเป็นฐานรากสำคัญในการสร้างสรรค์นะครับ โดยภายในห้องศิลปินร่วมสมัยมีผลงานของศิลปินจังหวัดเพชรบุรีที่นำเอาผลงานเสนอไว้ในสาขาทัศนศิลป์ได้แก่ ด้านจิตรกรรม ด้านสื่อผสม ด้านภาพถ่าย รูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปของนายจักรีจันทเวโรธชื่อผลงานนะครับหนุมานจับสุพรรณมัจฉาซึ่งเป็นจิตรกรรมในด้านจิตรกรรม ศิลปะในด้านจิตรกรรม There is a place revealed so rare and yet so real. Once in a lifetime, land of discovery, beauty and mystery, and dignity. Above the clouds and sun, two hearts will beat as one. Once in ส่วนอันนี้เป็นรูปแกะไม้ซึ่งตาแดงเพราะอะไร เพราะเขาจิ้มสี เรามาอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เนี่ยคือรูปในหลวงที่ท่านกำลังทรงงานอยู่นะคะ อาจจะเป็นชื่อผลงานภาพนี้นะคะคือแสงทองของประชานะคะ รูปนี้นะครับก็จะสื่อได้จากว่าการที่ในหลวงทรงมายืนตรงไหนก็จะมอบแสงสว่างให้กับตรงนั้นเสมอ ซึ่งจากภาพจะสังเกตได้ว่าส่วนที่ในหลวงยืนเท่านั้นที่จะมีแสงส่วนอื่นก็จะดับวูบลงไปนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรารู้อะไรหลาย ๆ อย่างของความมีพระกรุณาของในหลวงของเราต่อจากนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ซึ่งห้องนี้ก็เป็นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทัศนศิลป์เราก็จะถามเบบี้รูปนี้คือรูปของใคร รูปตัว ฮนุมานชื่อภาพค่ะชื่อภาพขอชื่อภาพอย่างเดียวไม่ต้องบอกฮนุมานเล่นน้ำ ฮนุมานเล่นหนักอันนี้คือตัวอะไร
อันนี้เป็นภาพ กินนาลี นี่คือกินนารีของเบบี้ เชิญ อ๋อ สุพรรณวัชชา สุพรรณวัชชาชื่อภาพเต็มเดี๋ยวยอดหน้า พระหนุมานจับนางสุพรรณวัชชา worlds collide. There's wonders ข to องเมืองเพชรนะครับจัดแสดงประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของคนเมืองเพชรนะครับ เกี่ยวกับการทำนา การทำตาล การทำขนมหวานและงานช่างต่างๆ ที่เราได้ชมกันไปเมื่อตะกี้นับตั้งแต่อดีตของความเป็นมาของการตั้งถิ่นฐานของชุมชนของคนเมืองเพชรและการมีร่องรอยหลักฐานของสิ่งต่างๆนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดหลายส่วนนะครับ ตลอดจนถึงมีการสำเนียงและภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์คือสำเนียงจะเนออะไรเป็นอย่างนี้นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ประวัติศาสตร์ของเมืองเพชรบุรีไม่มีปรากฏเป็นหลักฐานที่แน่ชัด แต่สามารถสันนิษฐานได้จากโบราณสถานโบราณวัตถุและศิลปวัตถุ ตลอดจนหลักศิลาจารึกที่ตำนานที่กล่าวอ้างถึงเมืองเพชรบุรี reaching for the sky, finding the strength to try, knowing a helping hand is right there beside you. A world of make-believe, sharing your smile. It has to be Thailand, once in a lifetime. รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม ฉันรู้สึกเราเข้ากันพอดียิ้มที่เธอมีไม่เหมือน ไม่เคย นี่ไง รูปภาพ ไปเล่นที่อื่นป่ะพี่ เคยเห็นลูกหมาไหมเคยลูกหมาไหม รู้มันลูก เพื่อนเริ่มสติสตาร์ท นี่เดี๋ยวนะมึงถ่ายรูปนะแล้วเดี๋ยวกูก็จะเล่นต่อบี อะไร จากรูปนี้มึงสังเกตให้เห็นอะไรบ้าง เห็นคน ไม่กูเห็นตุ๊ดหนึ่งองค์มึงดูสิผู้ชายเขาผิวดำแต่เมียมีคนเดียวผิวขาวเหมือนผู้หญิง ไม่ตลกก็ไม่ต้องเอาไป 2:30แล้ว อุ้ยดูกับกองตุ้นนี่มันเอากันมึงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วไอ้จ้าเดี๋ยวพี่พูดมึงมันเอากันมึงจะเปิดประตูทำไมมันตกใจเสียงเรามึงถ่ายตรงนี้ก็ได้เห็นอยู่ดีมันไม่เห็นมันกระจกมันสะท้อนไอ้เหี้ยลิงเอากันมีสัตว์นี่อยากถามคุณจะเอาบางอย่างจะลงความยังไงเอานะครับดิวครับเข้าไปที่จุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับถ้าจะตามอีพี่คนเดียวนะคะไม่เอาอีกเนี่ยผมเลยไม่ ทุกคนจะต้องอยู่ในกล้องปิดไหม ไม่ไปแล้วไม่ได้เหรอ มันจะถึงแล้วออย กลัวผีเหรอ ผีไม่มีหรอมีแต่อีบี้นี่แหละ กูไม่เคยเห็นแต่กูกลัวกูพูดเลย จะว่าน่ากลัวฉันว่ารูปน่ากลัว มึงดูรูปดินี่แหละนะกลัวมึงไม่ไปไม่ได้มึงร้อนไหนผ่านมาแล้วแต่เขาบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวเพชรบุรี และที่สำคัญเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนตลาดน้ำกวางโจวอีกด้วยค่ะ ก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของไทยเราให้อยู่ยั่งยืนตลอดไป และสุดท้ายนี้
หากคลิปเรื่องนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพหรือมีเนื้อหาที่ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนกลุ่มของดิฉันก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปเราค่ะ ขอบคุณค่ะ